นิยายเสียงเรื่องดังมายาลวงรักประพันธ์โดยแสงเทียนพากย์เสียงโดย KK ผลิตโดย Watchman Studio สงวนสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติมพุทธศักราช 2558 ห้ามมิให้ผู้ใดทำซ้ำดัดแปลงจัดพิมพ์จัดจำหน่ายและเผยแพร่ลงโซเชียลไม่ว่าเนื้อหาทั้งหมดหรือบางส่วนในรูปแบบหนังสือหรืออีบุ๊กกระทั่งไฟล์เสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตดังมายาลวงรักบทที่ 18 แสงเทียนเดินออกจากห้องน้ำทิติยะไม่อยู่ในห้องแล้วเธอมองซ้ายมองขวาแล้วก็ได้ยินเสียงเปิดประตูห้องนอนจึงชะโงกหน้าไปดูเขาถือถุงเสื้อผ้าที่หุ้มด้วยถุงพลาสติกและถุงกระดาษอีกหลายถุงในมือนี่เสื้อผ้าของใช้คุณเสื้อผ้าผมเลือกร้านที่แม่ผมชอบซื้อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับคุณอาบน้ำแต่งตัวก่อนผมจะลงไปคุยธุระกับเพื่อนสักครู่นะเธอหรี่ตามองเขาผมไม่แอบดูหรอกครับเพราะผมเห็นหมดแล้วพูดจบทิติยะก็หัวเราะร่วนแสงเทียนมองชุดที่แขวนอยู่มีเสื้อผ้าแบรนด์ดังของผู้หญิงทั้งหมดเสื้อกระโปรงกางเกงหลากหลายแนวถุงเท้ารองเท้าถุงเครื่องสำอางและถุงสุดท้ายคุ้นมากชุดชั้นในเธอหยิบขึ้นมาก่อนจะเดินเข้าไปอาบน้ำหญิงสาวเลือกชุดเดรสยาวคลุมเข่าปาดไหล่สีครีมมีกระดุมสีดำตรงกลางมองดูแล้วน่าจะเป็นชุดที่สุภาพที่สุดแล้วในบรรดาชุดทั้งหมดอะไรจะเป๊ะขนาดนั้นเธอหยิบชุดชั้นในมาใส่มันพอดีเธออดคิดไม่ได้ว่าเขาจะลงทุนทำกับผู้หญิงแบบนี้ทุกคนเพราะเขารู้ว่าผู้หญิงแพ้คนใส่ใจเขาใส่ใจจนเธอนึกกลัวแสงเทียนแต่งตัวเสร็จเดินลงมาข้างล่างสบตากับผู้ชายที่นั่งอยู่บนโต๊ะทานข้าวเธอมองเขามองเธอผู้ชายคนนั้นมองค้างก่อนทำขนมหล่นพื้นคุณเทียนเสียงหมอกิจเธอยืนงงหมอกิจมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเทียนคุณมานั่งนี่ครับทานอะไรรองท้องก่อนทิติยะเรียกเธอและลากเก้าอี้โต๊ะทานข้าวให้หญิงสาวจึงเดินเข้าไปหาและมองหน้าหมอกิจไม่ละสายตานี่เขาคงรู้จักกันมาก่อนสินะเธอยกแก้วน้ำขึ้นดื่มพลางถอนหายใจนี่ไอ้กิจเพื่อนสนิทอีกคนของผมทิติยะยิ้มแห้งเธอไม่ตอบอะไรแต่หันไปมองหน้าเพื่อนเขาแทนคือผมต้องขอโทษคุณเทียนนะครับผมไม่ได้อยากโกหกไอ้ทีมาบังคับผมทำไมโทษกูล่ะก็มึงรับสินบนเองเธอมองพวกเขาเถียงกันไปมาจนเวียนหัวฉันอยากได้กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลแสงเทียนพูดตัดบทให้พวกเขาสองคนหยุดเถียงกันครับผมทำให้ทิติยะรีบกุลีกุจอไปชงกาแฟให้เธอเงยหน้าสบตาหมอเป็นหมอมันไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะเธอถามเพื่อนเขาครับเพราะคุณเป็นหมอคนเลยเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณพูดแต่คุณทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะกิจยิ้มแห้งขอโทษคุณเทียนนะครับแต่เพื่อความรักของเพื่อนแล้วต่อให้ผมต้องตกนรกก็ยอมครับไม่สำนึกทั้งคู่นั่นแหละทิติยะไม่อยากโกหกแสงเทียนเพราะไม่รู้วันหน้าเกิดความแตกขึ้นมาเธอจะยิ่งโกรธเขามากกว่านี้หรือเปล่าแต่ผิดคาดหญิงสาวไม่โกรธแค่ตึงๆแต่เพื่อนเขานี่สิหน้าเสียไปเลยเธอมองเขาแบบคาดโทษแต่ไม่ได้ต่อว่าอะไรอีกผมไปอาบน้ำก่อนนะฉันกลับเลยแล้วกันเธอทำท่าจะลุกไม่ให้กลับนะอยู่ด้วยกันก่อนทิติยะจับมือเธอไว้กูว่าคนที่ควรกลับควรเป็นกูเมื่อได้ยินเพื่อนพูดเช่นนั้นทิติยะก็พยักหน้าเห็นด้วยฉันว่าฉันควรกลับได้แล้วค่ะไม่ให้กลับคุณโกรธผมเหรอผมขอโทษที่โกหกคุณไม่ได้เจ็บแขนเลยใช่ไหมคะเธอมองมาที่เฟือกครับทิติยะตอบอย่างสลดพร้อมดึงเธอเข้ามากอดซุกหน้าลงบนซอกคอ
ผมขอโทษก็ผมไม่รู้จะทำวิธีไหนที่จะรั้งคุณไว้ผมมันแย่ผมไม่ดีเองคุณอย่าโกรธผมเลยผมสำนึกผิดแล้วไม่เจ็บก็เอาออกสิคะจะใส่ไว้ทำไมเธอมองเขาด้วยสายตาเฉยเมยมีอะไรอีกไหมที่คุณโกหกฉันทิติยะสายหน้าอย่าทำแบบนี้อีกฉันเกลียดคนโกหกที่สุดชายหนุ่มเลือกที่จะกอดปลอบหญิงสาวคุณดูทีวีรอก่อนนะผมอาบน้ำครู่เดียวแล้วจะพาไปทำธุระสำคัญ